ในวันที่รู้สึกเหนื่อยที่สุดแล้วมันเครียดเหลือเกินมันเหลือแค่ว่าที่ยังนั่งหายใจอยู่ตรงเนี้ยเพราะยังอยากมีชีวิตร่วมกับคนที่เรารักแล้วมองหน้าคนที่เขารักเราและเรารักเขามันบอกตัวเองได้ว่ามันก็โอเคมันเหนื่อยแต่มันก็โอเคมันไหวมันกลายเป็นเหตุผลของการมีชีวิตเพื่อใครชีวิตมีความหมายแค่รู้ว่ายังมีพวกเขาอยู่มันก็มีความเชื่อมั่นบางอย่างบอกว่าทำได้สิวะนี่คือพลังของความรัก